สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาจุดชมวิวท่าอ้อยนะครับดูจาก Google Map เมื่อกี้จะเป็นรอยต่อระหว่างสตูลกับตรังนะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลครับเดี๋ยวจะไปดูสันมังกรครับท่าเทียบเรือบ้านท่าอ้อยนี่คือว่านี่คือวิวที่ท่าเรือท่าอ้อยนะครับสวยงามมากน้ำกำลังลงพอดีไม่รู้พุทธอาจารย์ขั้นสองลงแล้วที่ทางไหนโอ้ในการขนส่งสินค้าต่างๆที่นี่ก็เลยจะเป็นเวลาเขาจะมาซื้ออ้อยเนี่ยก็จะมาซื้อที่นี่แต่มาที่นี่ก็บอกว่าอ้อยที่นี่เป็นอ้อยหวานนะครับผมอ้อยสีดำๆนะครับอ้อยหวานด้วยคือก็เลยกำเนิดขึ้นมาว่าที่นี่ก็คือจุดชมวิวท่าอ้อยนะครับและรายการนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับผม1 วันที่นี่นะครับซึ่งจะเป็นลงเรือที่จุดชมวิวท่าอ้อยโปรแกรมแรกของเรานะครับผมนั่นก็คือจะเป็นในส่วนของที่ว่าสันหลังมังกรหรือว่าสันดอนทรายที่มันโผล่ขึ้นมาแต่ถ้าเกิดว่าสันดอนทรายเป็นสันดอนทรายธรรมดาแต่ถ้าเกิดเราไปเวลาที่มันเหมาะเจาะเนี่ยเราจะเรียกว่าสันหลังมังกรก็คือน้ำ2 ฝั่งในมันตีเข้าหากันแล้วมังกรกำลังเคลื่อนไหวอยู่นะครับผมนั่นก็คือจุดที่1ส่วนจุดที่2ก็คือการเรียกเกี่ยวก็เขาจุดแรกเกี่ยวเนี่ยจะเป็นไฮไลท์เลยนะครับผมก็คือผมเนี่ยจะเป็นคนเรียกนกเกี่ยวซึ่งเป็นนกเกี่ยวธรรมชาติจุดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะจุดเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าการเรียกมันเป็นยังไงใช้เสียงอะไรนะครับในการเรียกส่วนจุดที่3จุดที่3นี่ก็คือวัฏจักรระบบนิเวศของป่าชายเลนที่นี่ถ้าเราดูที่นี่เนี่ยระบบนิเวศเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับผมซึ่งจะหาดูได้ยากเลยในระบบนิเวศของป่าชายเลนซึ่งนะครับผมจะมีสัตว์ที่หากินบนพื้นดินบนพื้นหน้าดินนั่นก็คือภูข้ามต่างค่อนข้างจะเยอะนะครับผมที่จะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งธรรมชาตินะครับมากับผม12 คนเอาละเดี๋ยวขอ13ลงนะ13นะครับลงให้เป็นผมนิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้น12ตามนะครับลงไปแล้วนะครับผมจุดนี้นะครับจุดนี้เสร็จจุดที่2ได้เลยนะครับเอาอันใหญ่ๆนี่สวัสดีครับผมลงเรือแล้วครับเราจะมุ่งไปหน้าไปที่ไหนครับเรือจับกับเรือนะครับเรือจับได้เลยเข้าไปแล้วเดี๋ยวนั่งรบกวนนั่งด้านในก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็จะเข้าไปลำบากได้พยายามนั่งเรือให้บาลานซ์กันนะครับตามนั้นตัดไปเลยเดี๋ยวลำนี้เราจ้างพิเศษนะครับเราไปเซเว่นก่อนถ้าเกิดว่าเรือข้ามไปอีกนิดนึงเนี่ยเราจะเป็นจังหวัดตรังนะครับ ส่วนฝั่งนี้จังหวัดสตูลนี่อำเภอทุ่งว่านะครับผมพออีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นจังหวัดตรังตรังอยู่ฝั่งโน้นเลยนี่ถ้าเกิดว่าเรือวิ่งผ่านข้างคลองนะครับเขตนี้ก็ตรงนี้เราจะแบ่งกันเราครึ่งคลองไปจังหวะเนาะ
ทีเดียวได้2จังหวัดเลยนะครับฝั่งโน้นเป็นอำเภอปะเหลียนฝั่งนี้อำเภอทุ่งว่าส่วนนะครับแล้วก็นั่งเรือทะลุมาถึงฝั่งด้านนี้นะครับในประเทศไทยความยาวอยู่ที่ประมาณ 3.5 กิโลเหมาะสำหรับคนที่แข็งแรงนะครับผมเพราะว่าเป็นนะครับขนมนะครับทานได้เลยนะครับโอเคส่วนในกระติกสีขาวน่าจะเป็นแตงโมเดี๋ยวเราผ่าตอนที่สุดท้ายเลยเชื่อหน่อยของเราก็มีแตงโมด้วยเชื่อแตงโมหน่อยทะเลที่ออกไปเนี่ยก็คือทะเลอันดามัน เป็นเกาะสุกรนะครับผมเกาะเปตราเกาะต่างๆนะครับที่อยู่ในเขตจังหวัดตรังตรงนี้นะครับที่ยื่นออกมานะครับผมหัวแหลมยงสตาครับผมอยู่ยงสตาก็อยู่ที่จังหวัดตรังนะครับพอตัดไปจากหัวแหลมมันจะเป็นภูเขาที่อยู่ด้านหลังเห็นเล็กๆอยู่นะครับลำไรอยู่อันนั้นจะเป็นเกาะสุกรหรือว่าเกาะหมูของจังหวัดตรังเกาะสุกรเกาะหมูเนี่ยเป็นเกาะที่เป็นเกาะหมูแต่ว่ามีมุสลิมเนี่ย90% เลยนะครับเกาะหมูนี่คือเขาสะบันครับสวยงามมาก สะบันนะครับอำเภออะไรครับผมอำเภอทุ่งว่าครับผมเขาสะบันเขาสะบันตรงนี้จะเป็นแหล่งฟอสซิลนะครับผมซึ่งจะมีลักษณะของนอติลอยนะครับผมบรรพบุรุษของปลาหมึกทะเลนะครับผมอายุอยู่ที่ประมาณ480 ล้านปีก็จะมีที่มาผนังของถ้ำเดี๋ยวให้ดูนะครับผมจะมีต้นไม้กลางทะเลอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับทะเลสตูลนี่สวยมากเลยนะครับอยากให้ทุกท่านได้มาเยี่ยมชมก็ต้องขอบคุณทางปปสนะฮะปราบปรามยาเสพติดภาค 9และจัดเรียนหนังสือก็ได้ให้มาให้เห็นบรรยากาศความสวยงามของจังหวัดสตูลที่ท่าอ้อยทุ่งว่าสตูลครับน้ำก็จะส่วนท่านที่มีถ่ายกล้องถ่ายรูปนะครับผมถ่ายภาพตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับตอนขากลับนะครับผมตอนขากลับบริเวณตรงนี้จะแห้งหมดเลยบริเวณตรงนี้นะครับความกว้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ5 สนามฟุตบอลได้ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับผมตอนขากลับเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับผมคนละซึ่งมันเป็นระบบนิเวศที่เวลาน้ำลงตรงนี้ก็จะแห้งเป็นสันดอนทรายซึ่งที่ต้นไม้โผล่อยู่นะครับที่ต้นไม้โผล่อยู่ตรงนั้นมีต้นสะเมนะครับที่สามารถอยู่ได้เป็นไม้เบื้องน้ำตรงนี้เราจะเรียกว่าหอสีหลามเดี๋ยวพอน้ำลงได้ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับก็จะมีสันดอนทรายแต่ก่อนเนี่ยนะครับผมมันจะมีสันดอนทรายเนี่ยโผล่4 จุดด้วยกันชาวบ้านเลยเรียกว่าหอสีหลังตัวนี้เลยณปัจจุบันนี้เราจะเรียกว่าหอสีหลังก็คือสันดอนทรายเนี่ยมันจะโผล่4 จุดด้วยกันจุดมันเป็นคำ2 คำมารวมเข้าด้วยกันซึ่งไหนก็คือคลองนะครับผมส่วนคำว่าโอเปก็คือตอกหรือว่าตอกหมากเยอะมากคนมีการสูงกันมากคนที่มาจากที่นั่นนะครับผมก็มาอพยพเข้ามาตั้งฐานที่ทุ่งว่าแล้วบางส่วนที่ไม่ไปอยู่บนฝั่งนะครับผมก็จะมาอยู่ตามเกาะสวัสดีครับเรือกำลังจะเข้าไปที่เกาะมะเขือก็จะมาจอดอนะครับยู่แถวนี้เลยนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าในกรณีที่เรือสำเภารั่วเนี่ยวิธีซ่อมของเขาก็คือพอน้ำขึ้นเต็มที่เนี่ยเขาเอาเรือว่านะครับผมจากด้านบนแล้วเขาก็จะขุดเป็นอุโมงค์เข้าไปหาไปซ่อมอย่างค่อนข้างจะใหญ่มากๆด้านบนนะครับผมในบริเวณที่ป่ารกตรงนี้นะครับผมในของคนจีนอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีบ่อน้ำจืดแต่ว่ามันไม่ได้ใช้งานเพราะว่านั่นก็คือไม่มีชาวบ้านอยู่นะครับคือบ่อเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงกลางตรงนี้มันจะดูแบบเป็นเกาะร้างนะครับผมเป็นเกาะร้างนิดหนึ่งอันนั้นคือศาลนะครับผมศาลเจ้าพอนะครับผมพอมีเริ่มมีชาวบ้านเนี่ยครับผมอพยพเข้าไปอยู่ด้านบนนะครับผมชาวบ้านส่วนนี้ก็ได้เชิญเจ้าเนี่ยนะครับผมก็ขึ้นไปอยู่ด้านบนด้วยในส่วนตรงนี้มีครับผมมีต้นชามอะไรต่างๆเนี่ยเยอะเลยนะแพงเนี่ยมันเป็นลักษณะขวดยังไงเดี๋ยวด้านบนนะครับเดี๋ยวให้สวมรองเท้าลงไปด้วยเพราะว่ามันจะมีถ้วยแก้วต่างๆที่มันแตกอยู่นะครับตอนนี้เรามาอยู่บนเกาะมะเขือแล้วนะครับจิวปักเหรอที่เห็นนี่คืออะไรครับที่เห็นนี่คืออะไรเจอแล้วเนียงลูกเนียงไหมไม่ใช่ลูกเนียงพวกไข่ครับแต่ดูการเผาแล้วไม่ใช่เดี๋ยวตามมาเลยครับเกาะเหลาตง
พยายามสวมรองเท้าด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีพวกเสียงบ้างพวกรีบตามเข้าไปฟังกันฮะเราจะเป็นลักษณะของถ้วยชามที่ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเรายิ่งขุดไปเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเยอะมากๆนะครับผมเคยพาพวกนักเรียนแล้วมาหาแล้วก็มากองกันเนี่ยนะครับผมถ้าเราสังเกตนะครับลองมาสังเกตก็มีนะครับแต่ว่าถ้วยชามที่สภาพดีๆเนี่ยมันจะไม่มีเพราะว่าชาวบ้านที่เขาได้เอากลับบ้านไปนะครับบางคนเอากลับมาแล้วได้ยินเสียงเพราะเป็น คือศาลเจ้าเก่าไม่มีเลยครับ ขึ้นอยู่กับรับใส่บุรีซึ่งในส่วนของทุกว่านะครับผมแต่ก่อนสมัยผมไม่ได้รวมถึงเป็นสามารถที่ได้ที่ว่านะครับผมเจ้าบุรีเดียววันให้เยอะที่สุดนะครับผมเพราะว่าในโขดมันจะไม่มีรถแล้วนะครับผมบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นศาลอันนี้ก็คือศาลตุติพุทธิทุกที่นะครับผมตุติพุทธินี่จะเป็นศาลที่เขาเชิญเจ้าเนี่ยนะครับผมไปอยู่บนฝั่งแล้วนะครับผมพอเขาย้ายไปเนี่ยเขาก็เจ้าศาลเนี่ยก็ไปอยู่ด้านบนแต่ก่อนเป็นศาลเล็กๆนะครับผมเป็นศาลเล็กๆอย่างที่ว่าพอคนมาเนี่ยก็แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงเป็นอันนี้ก็เขาก็พังครับผมพอเชิญเจ้าออกต้นอะไรครับต้นอะไรนะให้ชิมด้านหลังให้ชิมด้านหลังอยากกินเป็นทางการไม่ได้กำลังจะออกจากเกาะเหลาตงหรือเกาะมะเขือนะครับซึ่งอยู่ในอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังรอมาจากนู้นประมาณ30 นาทีนะครับจากท่าเรือท่าอ้อยฝั่งทุ่งว่าสตูลนะครับเราจะเที่ยวมาสัก20 นาทีแล้วก็จะไปดูสังหลังของเกาะต่อครับไงดีว่ายน้ำไม่เป็นเป็นยกอย่างนี้ยกมืออย่างนี้ยกมืออย่างนี้แต่ก่อนไม่ใช้โทรศัพท์ใช้จะว่าระบบนิเวศในของปลาชาเลนเนี่ยความหลากหลายของปลาระบบนิเวศเนี่ยเป็นอนุบาลของปลาวาเลนไทน์น้อยพวกปลาตัวใหญ่ที่อยู่ในด้านนอกมันจะเข้ามาวางไข่ของสัตว์น้ำของสัตว์น้ำต้องเรียกว่าปลาหลังปลาทูนะครับผมกำลังเข้าล้อมรังก็เรียกว่าล้อมรังล้อมปลาหลังกัน